ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดรถที่จะนำมาเสนอให้ชมกันทุกวันนะครับสวัสดีครับช่องรถมือสองราคาถูกขอนำเสนอกระบะ Isuzu TFR 2.5 Power คันนี้เป็นปี 1990 ครับเครื่องยนต์ดีเซล 2,500 ซีซีความร้อนนิ่งๆเกียร์ธรรมดาพวงมาลัย Power ภายในสภาพดีเบาะสวยเรือนใหม่ขึ้นระบบแอร์ดีเย็นฉ่ำทั่วคันแชสซีสวยไม่มีดามฝาท้ายเปิดปิดได้ปกติล้อแม็กขอบ 15 ยางปี 19 สภาพสีโดยรวมยังสวยภาษีปี 66 เดือนตุลาคมครับเล่มเอกสารชุดโอนครบรถอยู่กรุงเทพมหานครสนใจก็ลองติดต่อสอบถามขอข้อมูลเพิ่มเติมจากเจ้าของโดยตรงเลยครับเบอร์โทรให้ไว้ที่ท้ายคลิปแล้ว